วัสดีครับมาดูน้องแมวแพ็คคู่วันนี้ไม่ยอมห่างกันเลย2 ตัวนี้เจ้าสีสวัสดิ์กับเจ้าสีนวลหลับปุ๋ยเลยวันนี้ตอนกลางคืนไม่ยอมนอนกลางวันก็พากันนอน